อย่ายอมนะถ้ายอมนี่แม่มึงเสียใจขนาดไหนมันก็จะขึ้นมาเต็มที่เลยความเหนื่อยในวันนี้จะเป็นผลสำเร็จที่คุ้มค่าในวันข้างหน้าความฝันมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงแล้ว I use Muay Thai to finish her เราทุกคนกล้าพูดได้เลยว่ามวยไทยสามารถเป็นกีฬาอาชีพได้แล้ว Thank you for support me Thank you my familyจุดเริ่มต้นเลยนะคะตอนแรกหนูไม่ได้อยากที่จะมาเป็นนักมวยเลยด้วยความที่หนูโตมากับสิ่งแวดล้อมที่เป็นผู้ชายค่ะพ่อเขาจะเลี้ยงเรามาแบบลูกผู้ชายค่ะเด็กผู้ชายหาเช้ากินค่ำครับตอนเช้าปุ๊บลูกไปแต่เช้ากลับมาก็เอาลูกไปโรงเรียนตอนค่ำก็ต้องมารับลูกดำนาที่ก็ต้องมารับลูกอีกพ่อบอกว่าให้ขูดไปให้ถึงก้นหม้อแล้วก็ขูดให้มันกองๆกันมันจะได้ตักง่ายพูดน้อยอ่ะเป็นคนที่แบบนิ่งๆจะไม่พูดขี้เหร่เลยเมื่อก่อนเป็นเด็กนิสัยดีมากเป็นเด็กที่ชอบรักการอ่านหนังสือมากก็นิสัยดีบอกง่ายช่วยเหลือทำอะไรก็ช่วยหนูสนใจเริ่มชกมวยนะคะตอนที่จบม.3 ครับอยากจะชกมวยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะแต่ว่าทางบ้านไม่อนุญาตเพราะว่ากลัวเจ็บโตขึ้นก็เลยเปิดใจขอแล้วพ่อก็อนุญาตให้ไปซ้อมดูค่ะเพราะว่าอยากให้มีศิลปะไว้ป้องกันตัวที่บ้านสนับสนุนเรื่องมวยเพราะว่าพ่อลุงคือทั้งเครือญาติเป็นนักมวยหมดค่ะแล้วก็มีค่ายมวยเล็กๆเอาไว้ซ้อมกันค่ายมวยอยู่ตรงเนี้ยค่ะแล้วก็เห็นพี่น้องเราอะค่ะต่อยมวยแล้วแบบโดนเขาทำเจ็บอย่างเงี้ยด้วยความที่เราเป็นห่วงพี่เราอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้ว่ามันเป็นแบบไหนเราก็เลยเริ่มซ้อมดีกว่าเป็นกีฬาที่ท้าทายอะค่ะสำหรับผู้หญิงมันรู้สึกแบบเล่นกีฬานี้แล้วเฟี้ยวนะแต่ก่อนไม่เห็นแววสักนิดเลยเขาเห็นเพื่อนต่อยเลยเขาอยากด้วยความที่เมื่อก่อนมันไม่ค่อยมีผู้หญิงต่อยแล้วเรารู้สึกแบบนี่มันเท่นะรู้สึกแบบว่าผู้หญิงก็ต่อยได้เขาอยากเลยเอาไปต่อยไปแต่ก็ชนะเป็นงานวัดค่ะช่วงเดือนธันวาเขาเริ่มปีใหม่แล้วมันก็จะมีรายการเข้ามาวันนั้นน่าจะเป็นวันที่12อายุ13ค่ะที่หนูต่อยไฟแรกต่อยกับนักมวยที่เขาเป็นมวยแล้วตอนก่อนขึ้นตื่นเต้นพอขึ้นไปต่อยแล้วมันไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่ามีเขากับเรา2 คนผมเป็นเด็กวัดสมัยก่อนที่ไหนมีงานวัดก็มีมวยอะเนาะบ้านเราจนเราก็มาขอหลวงตาอยู่วัดแล้วก็มีเพื่อนเยอะแยะสมัยก่อนวัดมันสนุกแล้วก็มันมีฮอทดอกที่ว่าผมอยากกินอะแต่ผมไม่มีตังค์ผมเลยขึ้นไปเปรียบมวยชกมวยกับเขานักมวยมาถึงมาเช็คชื่อครับวันนี้ปล่อยตัว2 ทุ่มตรงนะครับผมชกมวยเพราะฮอทดอกอันเดียว
ไปก็ไม่รู้ว่าการสู้อย่างเดียวอะขึ้นไปก็ว่ายน้ำอย่างเดียวอะเดินตุ่มๆอย่างเดียวอะก็คนไม่เป็นมวยอะก็แพ้ครับผม ตอนต่อยใหม่ๆหนูไม่ได้กลัวตัวเองเจ็บ แต่กลัวเขาเจ็บ ต่อยไปแต่ก็ต่อยคือไฟโซไฟสามาก็ไม่สู้คนน่ะไม่เป็นทั้งนิดเลย อยู่แต่กับมุมก็ร้องไห้ ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะคะ เราสู้เขาได้ แต่ว่าเราร้องไห้ เราเห็นเขาแบบเจ็บ ถ้าคิดจะอย่างนั้นนะผมว่าให้เลิกมวยดีกว่าเอาเรียนดีกว่าอย่างใจผมนะยังไงก็เอาเรียนไว้ก่อนอนาคตของเราสำคัญและอยากให้ลูกเรียนสูงๆ พ่อถามเราว่าที่มาต่อยมวยหวังอนาคตหรือเปล่า ถ้าต่อยมวยไม่หวังอนาคตคือเขาให้เลิกไปทำอย่างอื่นเลย ไม่ต้องมาต่อย เขาบอกว่าให้เอาตัวเก่งๆมาใส่เลย ให้แบบดีดมวยไปเลยค่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่อยากเลิกวันนั้นชนะ พอไปมาไว้มาเขาเก่ง ก็อยากให้เขาต่อยเนาะก็อยากให้สู้ไปเรื่อยๆมันก็อย่างนี้แหละอาชีพนักมวยสู้เอาทุกคนเขายังทำได้ มันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราหาตังค์ได้โดยการชกมวย ผมต่อยมวยมาหลายสิบครั้ง และก็เข้าค่ายมวย คิดว่าตัวเองเนี่ยชกมวยมันเยอะคิดว่าเก่ง แต่พอเข้าค่ายจริงอ่ะผมสู้คนตัวเล็กๆไม่ได้เลยก็เล่นลมเล่นก็ไม่เป็นอะไรก็ไม่เป็นอ่ะเราไม่เป็นอะไรเลยอ่ะไปนับหนึ่งใหม่อ่ะเขาสอนมาเราตั้งแต่แบบยังเดินไม่เป็นเลยอ่ะคือเอาง่ายๆว่าครูมวยคนแรกอ่ะ พ่อเป็นคนสอนตั้งแต่เริ่มเลยค่ะเขาเป็นครูมวยคนแรกของเรา เขาไม่ใช่คนดุแต่แบบอยากให้ลูกได้ดี เขาจะพูดคำนึงตลอดว่าต่อยมวยอ่ะถ้าขึ้นไปต่อยแล้วอ่ะไม่มีคนช่วยได้นะมีแค่ตัวเองเหนื่อยให้เหนื่อยตอนนี้ ถ้าขึ้นไปบนเวทีเหนื่อยแล้วพักไม่ได้ ทำเองกับมือเลยตั้งแต่เล็กๆทำมาจนใหญ่จนว่าโอ้เขาใหญ่แล้วสู้จับให้เขาไม่ได้ ตอนใหม่ๆพ่อไม่ได้เคร่งขนาดนั้นนะครับก็ส่วนใหญ่จะวิ่งเยอะมาก วิ่งเกือบเป็น10 โลเลย พอเสร็จปุ๊บก็จะมากระโดดยางบ้างแล้วก็กระโดดเชือกบ้างเนี่ยค่ะพ่อจะทำที่ยกเหล็กให้กระป๋องสีอะค่ะสีทาบ้าน แล้วก็มาผสมปูนแล้วก็ตัดเหล็กมาแล้วก็มาทำแบบอยากให้โหนเยอะๆทำตัวให้มันเบาแล้วโหนดึงให้ได้เยอะๆให้ตีโซบเยอะๆปล้ำโซบดันโซบเตะดันแทงเอาลูกแข็งแรงมันก็เหมือนว่ามวยยังไม่ได้เก่งอะไรอะเหมือนแค่ว่าต่อยไปพื้นๆแต่ว่าขอแค่มีกำลังแล้วก็เหมือนว่าสอนเทคนิคสอนทักษะเกี่ยวกับมวยให้เราอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเอาแค่เราแบบเป็นมวยให้ได้ก่อนผมเชื่อเหอะนักมวยทุกคนไม่ต้องจำครูมวยคนแรกได้สัมผัสได้เลยว่าถึงคุณจะเก่งหรือคุณจะไปเป็นแชมป์ยิ่งใหญ่มาจากไหน คนที่สอนแบบต่อย1 2สอนเดินสอนเบี่ยงเตะสอนอะไรเงี้ยมันต้องมีครูมวยคนแรกที่เราจำได้เขาเอาใจสอนเราเวลาที่เราแบบเหนื่อยแล้วอะแต่เขาชอบแกล้งด้วยความที่เราเตะเป้าแบบ30 นาทีค่ะเขาสอนไปด้วยแล้วก็เตะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะช่วงเวลาเร่งจังหวะเร่งเขาก็เร่งอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราเหนื่อยเราก็งอแงแล้วเขาก็ปั่นเราแกล้งเราอย่างนั้นนะคะเขาไม่ให้เราหยุดแล้วเขาก็จะปั่นให้เราร้องไห้ยิ่งร้องไห้เขาก็ยิ่งทำเราไม่ให้เราหยุดเขาอยากรู้ว่าเราแบบจะอดทนกับเขาได้แค่ไหนเอายกอย่างเงี้ยเอาแปะไปยกแบบนี้เดียวเอาส้มไปทำเขาหนักเขาเจ็บเขาก็งงแน่ยั่วต่ออีกให้เขาโกรธ
ต้องยั่วโอ้ยทำอะไรไม่คือเลยเตะไม่พอเจ็บพออะไรเลยนี่เขาก็ยั่วเขาก็โกรธ นี่เขาก็เดินใส่เราเขาก็ทำเราจริงเลยทีนี้ เขาก็จะยิ้มจะหัวเราะตลอดเขาบอกว่าซ้อมมวยต้องสนุกไปกับมันนะอย่าเครียดอย่าคิดว่าแบบมันเป็นความกดดันให้ซ้อมไปแบบสนุกให้เอนจอยไปกับมันหนูโตมากลายเป็นคนที่แบบเฮฮาจะเป็นคนที่คิดบวกกับชีวิตตลอดเราจะไม่แบบกดดันตัวเองแล้วก็จะไม่จริงจังกับมันเกินไปเราจะปล่อยใจไปกับมัน หนูเป็นหญิงแกร่งค่ะ ด้วยสภาพร่างกายของผู้หญิงนะคะ มันก็ยากกว่าผู้ชายนิดนึง แต่ว่าด้วยที่หนูชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วด้วยค่ะ ร่างกายก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องมาซ้อมมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเลยค่ะ มวยไทยมันเป็นวิถีการจะเป็นนักมวยที่ดีประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องทุ่มเทแหละเนี่ยมันจะเห็นว่าทุกบริบทของบุคคลเกี่ยวข้องมันจะมีเส้นทางหมด โอกาสแรกของแตมคือพ่อให้ต่อยแล้วเขาก็ไม่ได้คาดหวังเพราะเราเป็นผู้หญิงพอโอกาสแรกนั้นมาโอกาสต่อๆมาก็เริ่มเข้ามาสิ่งที่ประทับใจในเมืองบุรีรัมย์น่าจะเป็นการเดิมพันวันนั้นเดิมพัน200,000พอมันเดิมพันแล้วเราชนะมันรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อะเพราะว่าเงินเดิมพันอันเนี้ยมันหลายๆคนที่รวมกันครอบครัวเราพี่น้องเรามันรู้สึกว่ามันทำให้เขาเห็นว่าเราชนะแล้วเอาเงินมาให้เขาได้ตอนนั้นแตมเพิ่งเริ่มต่อยมวยเองด้วยความที่เราเรียนด้วยมันก็จะเป็นแบบตื่นมาวิ่งก่อนก็ไปเรียนแล้วก็กลับมาซ้อมถ้าจะให้แบบปั้นเลยก็คือจะต้องซ้อมให้หนักแล้วก็พยายามเก็บประสบการณ์ไปตามหลายๆเวทีที่เขาจัดมีไฟช่วงสงกรานต์ที่ต่อย8 วันเลยในเดือนหนึ่งต่อย8 วันต้องเดินสายวันทีเป็นก่อนขึ้นชกคือเราจะดูฟอร์มแต่ละคนพอเราดูปุ๊บเราก็จะรู้ว่าคนนี้ต่อยสไตล์ยังไงผมชอบดูมวยแล้วก็เอาไปปรับแล้วชอบมวยฝีมือเราก็ต้องดูอย่างนี้แหละ การเตรียมตัวการวางแผนในการต่อยมันต้องดูจากคู่ต่อยค่ะคู่ต่อยเราเป็นมวยแบบไหนสไตล์แบบไหนชอบทำแบบไหนในการชกถ้าเขาทำแบบนี้มาเราต้องแก้ลูกไหนถ้าเจอมวยหมัดเราก็ต้องชิงเตะก่อนชิงทีบก่อนมือค้ำยาวๆดักเตะดักทีบดักแทงก่อนอย่าให้เขาติดตัวไล่แขนดีๆก็ดึงมาแทงเข่าเขาคิดว่าอย่างนี้แหละมวยนะอยู่ที่เราแก้ถ้าเขาทำตามมันก็ชนะเพชรกัญญาติวเตอร์ชัยภูมิด้วยความที่มวย5 ยกค่ะเราจะเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ซะมากกว่ามีบางคืนที่ต่อย2 เวทีเลยเราเหนื่อยร่างกายเรามันไม่ไหวแต่ว่าใจเรายังสู้จำได้แค่ว่าบางวันแบบลากขาต่อยอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่เราอาศัยใจตอนนั้นแพ้แค่ไฟต์เดียวในตอนเด็กๆหนูสู้ให้ตัวเองหนูรู้สึกว่าสู้เอาชนะใจตัวเองแต่พอโตขึ้นมามันมีความกดดันเพิ่มมันมีคนคาดหวังเพิ่มมันไม่ได้สู้แค่ให้ตัวเองมันสู้ให้ครอบครัวแล้วยิ่งไปต่อยนอกประเทศอะไรเงี้ยทั้งประเทศด้วยเราไปหลายทางค่ะแล้วจะมีบางช่วงที่ไปกีฬาฮีโร่สปอร์ตเนี่ยค่ะก็คือต่อยสากลด้วยความที่บ้านไม่ได้มีเงินมากครับชีวิตคิดแค่ว่าได้ปนเปตัวเองได้เปคนในครอบครัวได้เปคนที่เรารักแค่นั้นเลยอาชีพนักมวยเนี่ยมันช่วงเวลาเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่จะได้เงินได้ทองมันสั้นมากอายุ 22-23 ก็แก่แล้วถือว่าเป็นนักมวยรุ่นเก่านักมวยหลายคนจบชีวิตด้วยการบวชโอ้ยผมชกมวยมาก็พอสมควรนะพอขาเสียมันก็ชีวิตก็หันเหความฝันพันทลายแล้วก็ผมก็ได้มาบวชหลังจากการบวชมันก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนจากความวุ่นวายที่เราสัมผัสมาตอนที่เราลงดิ่งแล้วเราก็รู้สึกว่า
เรามีความสบายใจก็อยากเรียนรู้ต่อศึกษาต่อ ผมก็อยู่นานเหมือนกันอยู่เป็น10 พรรษา โดยคนทั่วไปจะรู้จักกันดีเรื่องซีเกมตอนนั้นติดแล้วค่ะติดเป็นตัวจริงแล้ว แต่ด้วยความที่เราไม่พร้อมเราก็เลยขอสละสิทธิ์เราตัวสำรองก็ได้ไปแทนแล้วพอมาปีที่แล้วจะได้ไปอีกเราก็ไปเป็นตัวจริงแล้วเหมือนว่าทางสมาคมไม่ส่งเพราะว่ามันไม่ใช่มวยไทยก็รู้สึกผิดหวังก็ร้องไห้ปีนี้เราแบบเอาจริงแล้วอะทำไมแบบถึงไม่ได้ไปบอกให้เขาสู้เอาบอกไว้สู้อย่างเดียวอยากให้เขาสู้เพื่ออนาคตของตัวเองครับ ใจผมไม่อยากศึกแล้วเพราะผมมีความสุขกับการศึกษาตรงนี้ ผมกลับมาบ้านบ่อยช่วงหลังเนี่ยกลับมาเห็นสภาพพ่อสภาพแม่แล้วก็เขาไม่ได้ทำงานเหมือนเมื่อก่อนแล้วแกมาพูดคุยกับคารวะบ่อยๆจิตใจมันก็โลเลอะแล้วก็เลยตัดสินใจลาดีกว่าออกมาสู้ชีวิตอีกรอบ ขอต้อนรับเข้าสู่งานแข่งขันมวยไทยในท้องถิ่นจากรากหญ้าสู่สากลภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนั่นเอง ด้วยความที่เราชิงแชมป์สมัยเด็กน้อยเราเหมือนว่าคนเริ่มรู้จักแล้วเราได้ไปติดลากย่า ขอเสียงต้อนรับเพชรกัญญาอจิระติวเตอร์จากชัยภูมิเขาให้โอกาสเด็กเยอะมากเพราะว่ากว่าจะคัดตั้งแต่ในรอบโซนขอเสียงพี่น้องจังหวัดชลบุรีหน่อยครับคือเขาแบ่งโอกาสให้เด็กนักมวยทั่วประเทศเลยน้ำเงินเพชรกัญญานี่เรียนอยู่อุดมศึกษานะครับอายุ19 ปีนะครับให้กำลังใจตลอดครับไปตรงไหนก็ไปตลอดไปด้วยตลอดเคยไปตลอดแล้วก็ต้องไปเป็นกำลังใจให้ลูกเป็นแรงบันดาลใจให้เขานะมีแรงขึ้นมาไฟรอบรองชนะเลิศที่ไปแข่งที่เชียงใหม่ก็เป็นรอบที่หนูคิดว่าหนูสู้เขายากเป็นมวยที่แข็งแรงคนหนึ่งโอ้โหใครบอกมวยหญิงไม่มันครับนี่ครับเราก็ดูเขาตลอดติดตามเขาตลอดคือเขาเป็นมวยที่แข็งแรงแล้วก็อาวุธดีผมเชื่อว่าน้องๆนักกีฬานักมวยภาคอื่นก็ติดตามกันอยู่นะครับเนี่ยแน่นอนเพราะฉะนั้นเขากำลังศึกษาฟอร์มอยู่นะครับเราก็คิดว่าเราก็สู้เขายากอยู่นะเพราะมวยทำน้ำหนักเนาะไม่คาดหวังหรอกซ้อมหนักมากเวลาที่เราติดเป้าอยู่บนเวทีเทรนเนอร์สอนเราแล้วจะมีบางลูกที่เขาจะช่วยกันแก้เกมเราจะโต้เป็นดอกนิ้นๆอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช้กำลังหรือว่าไม่ปะทะมากจะรักษาสภาพร่างกายตัวเองต่อยน้ำหนักมันต่อยได้เต็มที่เนาะพอคุมน้ำหนักจะต่อยได้เต็มที่ก็ไม่ได้ระเบียบวินัยจะต้องมีแล้วก็ความอดทนความขยันณตอนนี้ผมอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวประตูท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ก่อนชกหนูจะตั้งจิตกับตัวเองตลอดเราจะไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างมากเกินไปพอขึ้นสเตจไปปัญหาแรกคือความตื่นเต้นตื่นเวทีไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างหวังกับหวังเข้าไปก็หวังเลยมันไปถึงรอบรองแล้วค่ะมันก็ต้องสู้นิ้วหักตั้งแต่ยกแรกเลยตั้งแต่30 วิแรกพอเราหมดยกปุ๊บบอกพ่อว่าพ่อนิ้วหักแต่มันไม่ได้เจ็บมันแบบมันชาไปเลยบอกมันขีบแล้วก็ตั้งแทงไม่ต้องตีหรอกตั้งแทงตั้งขีบไว้นะตั้งไม่ใช่ค่าขายเกียวไม่ได้ครับมีมัดด้วยมีมัดด้วยมีมัดจิ้มด้วยมีมัดจิ้มด้วยลงไปครูไปประสบการณ์การชกรุ่นพี่ครับเหมือนประวันด้วยความที่เขาเป็นน้องหนูด้วยหรือเปล่าเขาก็เลยรู้สึกเก่งๆหนูรู้สึกว่าพอต่อยไปปุ๊บมันต่อยง่ายเหมือนรู้สึกว่าเขาไม่กล้าออกอาวุธสักเท่าไหร่ค่ะเพชรกัญญาอจิระติวเตอร์จากชัยภูมิเป็นไฟท์ที่เราต่อยแบบ
มีสมองกว่าทุกไฟต์อะค่ะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่งานแข่งขันศึกมวยไทยรากหญ้าสู่สากล รอบชิงชนะเลิศของซีซั่น2 พอเราเข้ารอบชิงแล้วเหมือนว่าคนให้ความสนใจเรามากกว่าเดิมหนูว่าบรรยากาศดีด้วยความที่แบบเราได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศการวิ่งลดน้ำหนักไปวิ่งในทะเล มุมน้ำเงินครับชบาแก้วสอเก่นจันชัยจากบุรีรัมย์ชบาแก้วจากบุรีรัมย์จริงๆแล้วฝ่ายแดงก็อยู่บุรีรัมย์เหมือนกันแต่ว่าไปศึกษาอยู่ที่ชัยภูมินะครับ ด้วยความที่เรารู้จักกันนะครับเป็นมวยบ้านเดียวกัน ก็จะมีการแบบว่าส่งรักให้กันบ้าง ส่งเลือให้กันบ้าง แล้วก็ยิ้มบ้าง แต่ว่าเวลาออกอาวุธไปอ่ะคือเราออกเต็มที่อยู่แล้วต่างมีสปิริตในนักกีฬาหน้าที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ยกที่ ขึ้นยกแรกคือเราก็โฟกัสเป็นยกว่าแต่ละยกอ่ะเราโฟกัสเขายังไงโฟกัสแบบอาวุธเราแบบไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ แม่เพชรกัญญาเนี่ยรูปร่างได้เปรียบเยอะเลยนะครับ แต่ว่าคุมน้ำหนักดีทำน้ำหนักดีนะครับ ด้วยความที่เราใหญ่กว่า เราพยายามเก็บอาวุธเขาก่อนแล้วก็ออกนิ้น เห็นชัดเจนครับยกที่ผ่านมาของเพชรกัญญาผลงานเข้าตากรรมการครับ ๆยกแรกยกสองเราก็ชนะ ก็อย่ามาป่านะครับอย่ารัดเยอะนะครับ อยู่ที่การออกอาวุธ มวย5 ยกครับมันจะเริ่มมาใส่กันตอนยก ลุ้นกันต่อครับ อย่าพึ่งด่วนสรุปครับหมัดมวย มาครับโอ้โหอีกแข้งขวาสู้ดีครับ โอ้ยโดน1 หมัด ยืนไปวางมือวาง 3น้องมีความสปีดตัวเองขึ้นมา น้องก็แข็งแรงหนูว่าน้องที่ชกกับหนูรอบชิงแข็งแรงกว่านักมวยทุกตัวที่หนูต่อยมาเลย ชบาแก้วครับเด็กคนนี้ไม่มีเกียร์ถอยหลังประเภทรถถังเหมือนกันไปข้างหน้าอ้าว ด้วยความที่เราเคยแบบอยู่ด้วยกันนะคะเราก็จะรู้อาวุธมวยกัน มันก็จะทันกัน แล้วเขาก็จะสปีดตัวเองมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ยก 3หนูก็แพ้เขา อ้าวครับยกสุดท้ายครับ มาดูครับอีก2 นาทีครับยกสุดท้าย ยก 5คือน้องเดินต่อย เพชรกัญญาก็ชกในทรงเดิมครับตั้งรับคอยดักขวาไว้ครับ เราก็มีออกแข้งไว้บ้างแล้วก็ถอยข้างแล้วก็ดักแทงบ้าง นาชาติอิสมานะครับ อุ้ยเพชรกัญญาแกตั้งป้อมตั้งบังเกอร์แทงแต่ดอกนี่แรงนะครับอุ้ยอ้าวโดนหมัดชบาแก้ว1 หมัด เลือกออกก่อน น้องต่อยโดนหน้าหนูแบบเต็มเลย อย่ายอมนะ ถ้ายอมนี่แม่มึงเสียใจขนาดไหน ครอบครัวอะไรอย่างนี้แล้วก็ที่ค่ายจะเสียหน้าขนาดไหน ฉะนั้นอย่ายอมนะ โดนกันนะเพชรกัญญาบอกมาเลยเพื่อนมาเลย เราหมดแรงนะแล้วทำครูเขาให้เขาหยุดเลยค่ะแต่ว่าไม่น้องก็ยิ่งใส่ อาศัยพลังขึ้นเอ้า ดูอย่างนี้อย่าคิดว่าไม่เจ็บนะครับปากเลือดกบไปแล้วครับเพชรกัญญา มาแล้วครับ ดูที่ว่าจะเจาะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ เวลาตัวใหญ่ออกอาวุธไปมันจะเห็นชัดกว่า เจอรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับประสบการณ์มากกว่า มันจะชัดเจนกว่ามวยตัวเล็ก โอ้ดูภาพสุดท้ายครับภาพที่สวยงามครับ แชมป์คนที่ 3 ในค่ำคืนนี้ครับผม ได้แก่เพชรกัญญา อ.จิราติวเตอร์จากชัยภูมิ หนูดีใจจนร้องไห้เพราะว่าไฟนั้นหนูไม่สบายด้วยความร่างกายไม่ได้เต็มที่เท่าทุกไฟที่ผ่านมา ภูมิใจครับทำดีแล้วลูกดีแล้วเราได้มาขนาดนี้แล้วเกิดมาครั้งหนึ่งว่าอย่างนี้ จริงๆในสมัยก่อนเนี่ยคนที่อยากจะเข้ามาต่อยมวยก็เพราะหาเงินต่อยทีหนึ่ง500ตามงานวัดจนมาถึงทุกวันนี้ผมคิดว่ามุมมองของหลายๆคนเนี่ยมองเป็นว่าเนี่ยมันเป็นโอกาสชีวิตของเขามวยไทยเนี่ยมันให้โอกาสชีวิตเขา โอกาสที่ดีที่สุดที่เปลี่ยนชีวิตเป็นช่วงที่ได้เข้าในแฟร์เทค การได้เข้ามาในแฟร์เทคมันทำให้หลายๆคนรู้จักแต้มหลายๆคนเห็นแต้มเป็นไอดอลแต้มสามารถปลดหนี้ให้บ้านได้แต้มสามารถสร้างชื่อเสียงให้ประเทศได้ แล้วก็ไปไหนมาไหนทุกคนเชิดหน้าชูตาแต้มแล้วก็ครอบครัว คุณพ่อของเขาก็เป็นอดีตนักมวยดังครับ
ระดับคู่เอกวิธีลุมพินีนะครับวิสันเล็กลูกบางปะสร้อยครับ เนี่ยครับเดินตามมานี่แหละครับ เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็ครอบครัวมากนะครับ ซึ่งครอบครัวเป็นหนึ่งปัจจัยเลยที่ทำให้แตมได้เป็นแตมทุกวันนี้ And now, ladies and gentlemen, new one kickboxing elevate world เอาจริงๆ พอได้แชมป์มามันก็คุ้ม แต่ว่าการป้องกันแชมป์หลายๆครั้งมันต้องพร้อมจริงๆ แล้วคู่ชกที่จะมาชกกับเรานี่เขาต้องเก่งขึ้นแน่นอนครับ ในวันนั้นหนูเสียแชมป์2 เส้นไปพร้อมกันเลย ตอนนั้นอกหักด้วยเสียความรักด้วย ก็มีครอบครัวอยู่ข้างๆเวลาร้องไห้เสียใจ หรือทำอะไรหรือเป็นอะไรล้มเหลวยังไง ก็ยังมีครอบครัว แต่รู้สึกผิดที่ว่าทำให้พ่อกับแม่เสียใจ รู้สึกผิดที่ไม่สามารถทำให้พ่อกับแม่วันนั้นภูมิใจได้ ถ้ามันมีโอกาสเข้ามาอีก จะทำให้ตัวเองกลับมาให้ได้ทำให้พ่อกับแม่ภูมิใจในอนาคตต่อไปให้ได้ ต่อให้ไปไกลแค่ไหนเท้าตัวเองก็ยังต้องแตะพื้น เพราะว่าถ้าตัวเองวันหนึ่งลอยขึ้นมา มันจะดึงตัวเองกลับมายากพอสมควร สำหรับหนูนะคะหนูเอาครอบครัวตั้งค่ะว่าทุกอย่างหนูทำเพื่อครอบครัวนะ เพราะว่ามีคนข้างหลังที่เขารออยู่ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ยายเพิ่งเสียอะไรพอทีนี้จิตใจมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แล้วก็ตาก็มาเสียต่ออย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่ได้ซ้อมเลยกาลเกต 19 ปีนะครับจากท่ายางเพชรบุรีครับกาลเกตนี่ถือว่าเป็นนักมวยครบเครื่องนะครับรอบแรกก็ชนะจอมขวัญลูกเมืองเพชรมานะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่หนักอะค่ะมันต่อย2 รอบในวันเดียวเลย พอชนะมาได้หนูก็ดีใจมากๆไม่คาดคิดเลยกาลเกตเครื่องดื่มคอมมานโดเอาชนะซินดี้ซิลเวสจากฝรั่งเศสไปได้แบบเอกฉันท์ด้วยนะครับหนูเกิดมาในฐานะที่จนนะคะแต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้หนูลำบากเลยเขาก็ดูแลหนูมาอย่างดีหนูก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งครอบครัวหนูต้องสบายเพราะตัวหนูค่ะนอกจากตัวนักมวยแล้วเนี่ยมันจะมีทั้งผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินหัวหน้าค่ายที่ปัจจุบันเนี้ยเราช่วยเหลือเขาเช่นเรื่องของการเจ็บป่วยอุบัติเหตุจากการแข่งขันนะครับหรือแม้แต่กระทั่งกองทุนเวลาที่เขาเกษียณจากการเป็นนักกีฬาหรือว่าเป็นบุคลากรกีฬามวยไปนั่นคือสิ่งที่รัฐทำปัจจุบันก็คือเรื่องของปลายทางในอาชีพแต่ในอนาคตที่เราพยายามผลักดันอยู่ก็คือการแก้ไขในเรื่องของระเบียบในการที่จะอุดหนุนช่วยเหลือสำหรับการพัฒนาใครที่อาจจะต้องมาเตรียมตัวเนาะไปฝึกเป็นโค้ชมวยเทรนเนอร์มวยภาครัฐก็อาจจะซัพพอร์ตในการจัดอบรมหรือว่าเป็นทุนให้เขาได้ไปเข้าคอร์สเหล่านั้นเรื่องของการที่เขาจะสร้างตัวตนหรือว่ามูลค่าเขายังไงผ่านการ PR หรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการรายได้ต่างๆเหล่านี้ครับในอนาคตว่าเขาสามารถที่จะไปต่อยอดในการที่จะทำอาชีพไม่ว่าจะอยู่ในวงการมวยหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องยังไงการต่อสู้มันสิ้นสุดแล้วด้วยระยะเวลา7 เดือนเต็มไม่เคยคิดเลยครับคิดว่าให้เขาเป็นนักมวยไปธรรมดาอย่างนี้ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะมาถึงขนาดนี้ไม่เคยคิดเลยการที่เราเป็นนักกีฬาคือเรามีความรับผิดชอบคูณ 2ซ้อมด้วยเรียนด้วยแล้วเราก็ต้องแบ่งเวลาค่ะคือเราต้องมีวินัยในตัวเองแล้วก็เราต้องบอกตัวเองอยู่ตลอดกระตือรือร้นในตัวเองตลอดว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่นะในวันที่แบบเรากำลังทำอยู่เราไม่ได้แบกความหวังแค่คนเดียวยังมีครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่เขาติดตามเราค่ะการที่เราประสบความสำเร็จในวันนี้เราก็ต้องตั้งเป้าที่ใหญ่กว่าเดิมตอนนี้จะกลับไปรักษาตัวเองแล้วก็ไปเพิ่มพลังไปผ่อนคลายให้ตัวเองก่อนแล้วเราจะกลับมาสู้ก็คือเราจะทำร่างกายแล้วก็พร้อมที่จะไปในแมตช์ที่รายการนี้ส่งต่อค่ะ